สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปเดินเล่นที่โอไดบะกันครับหรือที่เรียกกันว่ายูนิคอร์นกันดั้มนะครับผมการเดินทางก็ไม่ยากครับผมเราจะเริ่มจากนิชิฟุนาบาชินะครับโดยไปที่ JR มูซาชิโนะไลน์ครับแล้วก็นั่งต่อไปที่เคโยไลน์ไปลงที่ชินคิบะนะครับผมเปลี่ยนอีกที่หนึ่งคือรินไกไลน์ไปลงที่โตเกียวเทเลพอร์ตครับเราก็จะมาถึงที่โอไดบะโอไดบะคือเกาะเทียมนะครับที่ตั้งอยู่ในอ่าวโตเกียวนะครับประเทศญี่ปุ่นเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมที่รวมศูนย์ความบันเทิงแหล่งช้อปปิ้งพิพิธภัณฑ์และพื้นที่นันทนาการริมน้ำครับเช่นสะพานเรนโบว์บีชรูปปั้นเทพีเสรีภาพจำลองนะครับแล้วก็สวนสาธารณะโอไดบะไคฮิงที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายครับเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวได้ทั้งวันเลยนะครับผมทั้งคู่รักครอบครัวหรือผู้ที่สนใจวัฒนธรรมและก็เทคโนโลยีนะครับเช่นการดั้มเบสฟูจิทีวีบิลดิ้งหรือว่าจะเป็นมิไรเคนครับสำหรับห้างสรรพสินค้านะครับที่เราไปเดินเล่นตรงนี้ก็จะมีของฝากของโดเรมอนนะครับผมแล้วก็มีทั้งฮัลโลคิตตี้ก็มีนะครับแต่มันเป็นสายหวานผมเลยไม่ได้พาไปแล้วก็มีวันพีซด้วยนะครับของฝากลูฟี่นิกะนะครับจริงๆที่นี่เป็นแหล่งศูนย์รวมที่ท่องเที่ยวเยอะมากนะครับสะพานเรนโบว์บีชเชื่อมต่อโอไดบะกับโตเกียวแล้วก็ค่อนข้างจะสวยนะครับโดยเฉพาะตอนกลางคืนเขาจะตกแต่งประดับประดาไฟสวยงามครับผมส่วนเทพีเสรีภาพจำลองครับก็คือเป็นเหมือนสัญลักษณ์มิตรภาพระหว่างญี่ปุ่นกับฝรั่งเศสจะตั้งอยู่ในสวนสาธารณะโอไดบะไคฮิงนะครับแล้วก็รูปปั้นยูนิคอร์นกันดั้มที่ผมถ่ายให้ดูตรงนี้เนี่ยเป็นรูปปั้นขนาดเท่าตัวจริงนะครับที่เขาทำออกมาก็ไม่รู้ว่าในตัวจริงมันจะขนาดไหนหรือเป็นแหล่งช้อปปิ้งความบันเทิงนะครับมีหลากหลายเช่นDiversity Tokyo Plaza Aqua City Odaibaดัตโตเกียวบีชนะครับแล้วก็สวนสาธารณะก็มีนะครับสวนสนุกพวกนี้นะครับผมก็มีโตเกียวจอยโพลิสนะครับแล้วก็เลโก้แลนด์ Discovery Sector โตเกียวนะครับแล้วก็ Little Planet ส่วนพวกพิพิธภัณฑ์หรือให้ความรู้นะครับก็มีหลายที่นะครับมีไรเคนนะครับฟูจิทีวีบิลดิ้งนะครับเป็นอาคารที่มีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นแล้วก็สามารถเข้าชมได้นะครับหรือว่าพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และก็นวัตกรรมต่างๆแล้วข้างหน้าผมจะพาไปที่ไหนต่อก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเอกครับชาแนลสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ浦安、市川塩浜、二俣新町、南船橋、新奈良市の